ตัวอย่างเคสนี้ก่อนแล้วกันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะในประเทศเวียดนามมีคู่สามีภรรยาอายุเกิดปี 1990 อายุตอนนี้น่าจะสัก33 ปีประมาณนี้นะทั้งคู่นะไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรงดีให้ประวัติว่าตอนที่ขณะเป็นโควิดก็ไม่มีอาการอะไรเลยออกกำลังกายได้ปกติไม่ดื่มเหล้าไม่มีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งแล้ววันดีคืนดีก็ทั้งสองคนเลยมีอาการอ่อนเพลียกินข้าวไม่ได้น้ำหนักตัวลดตาเหลืองตัวเหลืองเลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วนะสองคนนี้ป่วยเป็นมะเร็งตับครับหมอวีเฮลตี้ครับเราจะแข็งแรงและมีอายุ100 ปีไปด้วยกันยังไงช่วยฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้มาเตือนภัยกันเรื่องมะเร็งตับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าสาเหตุนี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งตับในประเทศไทยด้วยจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้มีการแจ้งว่าถึงปี 2050 จะมีคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจริงๆมันก็มีหลายสาเหตุนะครับให้เกิดมะเร็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินอาหารหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปมีสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องดูแลกันด้วยนะคือเรื่องการกินอาหารแล้วก็จากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผู้สามีภรรยาไม่พบบุคคลในครอบครัวว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือ C อันนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ตามไปดูกันได้แล้วก็ทั้งคู่ก็เป็นเขาเรียกว่าคู่วัยรุ่นนะที่เรียกได้ว่าขยันทำงานทุกวันเลยขยันมากแล้วก็ไม่มีปัจจัยอื่นเลยที่สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งแต่มีเรื่องนึงที่ต้องระวังทั้งสองคนนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้บางวันที่ผลไม้เหลือจะเก็บโดยการแช่เย็นนะครับแล้วก็กินแล้วก็ตอนที่ไปขายผลไม้เนี่ยครับเขาจะมีกล่องหนึ่งนะครับเก็บพวกเมล็ดทานตะวันหรือว่าเมล็ดฟักทองหรือว่าถั่วเนี่ยจะกินบ่อยๆไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือเทใส่แล้วก็กินไปเรื่อยๆหรือว่าบางครั้งเนี่ยครับเปิดฝากินเลยแล้วก็ไม่ได้ปิดไว้ทิ้งไว้นึกขึ้นได้ก็ปิดฝาอันนี้เสี่ยงครับได้รับเชื้อรามีการปล่อยสารพิษออกมาเรียกว่าสารอัลฟาท็อกซินอันนี้ทุกคนและทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่าอัลฟาท็อกซินแน่ๆแต่ว่าอัลฟาท็อกซินนี่มันคืออะไรอัลฟาท็อกซินก็คือสารพิษที่เกิดจากเชื้อราครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ากลุ่มพวก Aspergillus โดยเฉพาะ Aspergillus flavus นะครับที่ก็จะมีปล่อยสารพวกอัลฟาท็อกซินที่ส่งผลทำให้เกิดมะเร็งตับได้แล้วความน่ากลัวของอัลฟาท็อกซินมันคืออะไรคือมันเป็นเชื้อที่ทนต่อความร้อนสูงมากครับความร้อนต้องสูงเกิน260 องศาถึงจะฆ่าได้นะเวลาเราทำอาหารเนี่ยเอาไปต้มเอาไปผัดเนี่ยเต็มที่ก็80 ถึง 100 องศาไม่มีทางถึง260 องศาได้เลยนั่นหมายความว่าถึงแม้เราจะผัดเราจะต้มเราจะอบไปแล้วเนี่ยเชื้อฟาท็อกซินไม่ตายโดยจะมีหน่วยงานเรียกว่า IRCA ชื่อเต็มคือ International Agency for Research on Cancer ก็คือเป็นองค์กรที่ค้นคว้าข้อมูลว่ามีสารอะไรบ้างที่ก่อมะเร็งซึ่งจะมีการแบ่งหมวดหมู่ว่าสารไหนเนี่ยเป็นสารที่ก่อมะเร็งโดยการแบ่งประเภทเนี่ยจะแบ่งไปทั้งหมด4 กลุ่มครับคลาส 1 หรือคลาส 1เนี่ยก็คือว่าทดลองและทดสอบแล้วนะครับข้อมูลแล้วเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มที่2คลาส 2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม 2A ครับก็คือว่ามีความน่าจะเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่นอนกลุ่ม 2B ก็คือว่าเป็นไปได้ครับว่าจะเป็นสารมะเร็งในมนุษย์แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานเช่นกันกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่ยังจัดกลุ่มไม่ได้ว่าเป็นสารบ่งในมนุษย์หรือไม่ต้องมีการเก็บข้อมูลต่อและกลุ่มที่4นะไม่เป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่ม1น่ะถ้าได้รับแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งแน่นอนซึ่งพวกเชื้อราที่ผลิตสารอัลฟาท็อกซินเนี่ยอยู่ในกลุ่ม1นะจริงๆแล้วสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่ม1เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใครอยากไปอ่านดูก็ลองไปดูได้แต่ที่ผมเคยทำไปแล้วนะไวรัสตับอักเสบ B กับ C ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดมะเร็งได้ก็คือว่าอยู่ในกลุ่มคลาส 1นั่นเองเดี๋ยวกลับมาเรื่องอัลฟาท็อกซินนะอัลฟาท็อกซินก็เป็นสารพิษที่พบได้ทั่วโลกแต่ว่าจะพบบ่อยในพื้นที่ที่มีความร้อนชื้นสูงจะพบได้สูงในแถบพื้นที่เอเชียแล้วก็แอฟริกาในประเทศไทยก็เจอเยอะนะเพราะว่าอยู่ในเขตแถบร้อนชื้นอาหารที่มีความเสี่ยงที่จะมีพวกการเจือปนของอัลฟาท็อกซินเนี่ยอันนี้เป็นอาหารที่ผมว่าทุกบ้านต้องมีแน่ๆหรือว่าเวลาเรากินอาหารเนี่ยเจอแน่ๆครับอันนี้ไล่ไปตั้งแต่ข้าวถั่วไม่จำเป็นต้องเป็นถั่วลิสงทุกชนิดเลยแล้วก็พวกเครื่องเทศด้วยก็จะเป็นพวกพริกแห้งพริกป่นกุ้งแห้งผลไม้แห้งเม็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองยังมีอีกนะกระเทียมหอมแดงพูดง่ายๆเลยนะครับอาหารแห้งที่ได้รับความชื้นบางทีเราชะล่าใจครับซื้อมาทีซื้อเยอะเลยบางทีของลดราคาด้วยซ้ำไปแล้วก็เก็บในที่แห้งแล้วมิดชิดแล้วแต่อย่าลืมนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเขตร้อนชื้นมีโอกาสที่จะปนเปื้อนสารพวกอัลฟาท็อกซินสูงมากมีการเก็บข้อมูลด้วยนะว่าในแถบเอเชียเนี่ย
แล้วก็ในแอฟริกาเนี่ยมีการปนเปื้อนของอัลฟาท็อกซินเนี่ยสูงกว่าอเมริกาหลายเท่าตัวขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างครับจริงๆแล้วการที่เกิดเชื้อราเนี่ยมันเกิดได้ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะครับเช่นตั้งแต่ไปเก็บถั่วมาไปเก็บข้าวมานี้ถ้าเก็บได้ไม่ดีมีความชื้นก็มีโอกาสที่จะเกิดพวกเชื้ออัลฟาท็อกซินแล้วครับมีการเก็บข้อมูลในปี 2012 ในภูมิภาคเอเชียและก็แอฟริกาว่าอัลฟาท็อกซินและก็ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งตับได้แล้วก็มีการคาดคะเนด้วยนะว่าอัลฟาท็อกซินเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งตับสูงถึง 20% เป็น1 ใน 5ของการเกิดมะเร็งตับเลยเคยมีการเก็บข้อมูลในปี 1980 ในประเทศไทยด้วยนะพบว่าในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะพบว่าไทยเป็นเบอร์1เลยในการปนเปื้อนของสารอัลฟาท็อกซินแต่ว่าตั้งแต่ปี 1990 เป็นต้นมาเนี่ยธุรกิจส่งออกของไทยเนี่ยมีการส่งออกผลิตภัณฑ์สารอาหารแห้งเยอะนะเป็นข้าวพวกพริกพวกกุ้งแห้งเนี่ยทำให้ขั้นตอนการผลิตทั้งหลายเนี่ยการเก็บเกี่ยวเนี่ยดีขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุทำให้สารอัลฟาท็อกซินในประเทศไทยลดลงแต่ก็ยังมีอยู่นะกรมสาธารณสุขของประเทศไทยมีการกำหนดค่าปริมาณการปนเปื้อนของอัลฟาท็อกซินไว้ที่ไม่เกิน 20 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักอาหาร 1 กิโลกรัมหรือเป็นหน่วยย่อยว่า 20 ppb แต่ประเทศไทยเคยมีงานวิจัยด้วยปี 2564 ที่ผ่านมาเองไม่นานนี้เองมีการเก็บตัวอย่างน้ำมันถั่วลิสง11 รายการคือสั่งซื้อมาจากหลากหลายที่เลยแล้วก็มาตรวจสอบดูว่าน้ำมันถั่วลิสงเนี่ยมีค่าสารอัลฟาท็อกซินเนี่ยสูงมากน้อยแค่ไหนโดยมี6 ยี่ห้อผลิตในประเทศไทยและอีก5 ยี่ห้อผลิตที่ต่างประเทศนะมี2 รายการจาก11ที่มีค่าสารอัลฟาท็อกซินเนี่ยสูงเกินเกณฑ์มียี่ห้อหนึ่งนะเกินเกณฑ์ไปมากสูงถึง260กว่าเกินเกณฑ์ไป10 กว่าเท่าเลยก็อีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยค่าอัลฟาท็อกซินเนี่ยประมาณ43ก็คือเกินเกณฑ์ไปประมาณ2 เท่ายี่ห้อที่สูงไปถึง265เนี่ยครับเป็นยี่ห้อที่ไม่มีอย.รองรับนะอันนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะเวลาจะซื้อของกินทุกอย่างไม่ได้หมายถึงพวกถั่วอย่างเดียวถ้าไม่มีอย.รองรับเนี่ยอย่าเสี่ยงดีกว่าในปี 2550 ก็มีงานวิจัยเก็บข้อมูลนะครับอัลฟาท็อกซินเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้อัลฟาท็อกซินเนี่ยเติบโตได้ดีซึ่งปัจจัยเนี่ยมีหลายข้อมากเลยนะชนิดของเชื้อราอาหารของเชื้อราที่ใช้การเจริญเติบโตความชื้นของอากาศอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่เวลาออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ในที่นี้ผมจะขอพูดแค่3 เรื่องจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ 1. ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็อาหารของเชื้อราความชื้นของอากาศเนื่องจากประเทศไทยเป็นภูมิภาคเขตร้อนชื้นยิ่งร้อนมากเนี่ยก็จะยิ่งชื้นมากจะสังเกตว่าตอนที่ร้อนมากๆเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกอบอ้าวตามตัวมากรู้สึกว่าไม่สบายตามตัวจริงๆเวลาความร้อนที่มันสูงขึ้นนะอากาศจะเพิ่มขึ้นทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวยิ่งมีความชื้นสูงเท่าไหร่นะอัลฟาท็อกซินยิ่งชอบโดยมีการเก็บข้อมูลเนี่ยพบว่ายิ่งมีความชื้นในอากาศเนี่ยเกิน 70% ไปเมื่อไหร่เนี่ยเชื้อราก็มีโอกาสที่จะโตได้รวดเร็วในทางกลับกันนะถ้าความชื้นในอากาศต่ำเชื้ออัลฟาท็อกซินก็จะน้อยแต่พอเรามาดูความร้อนในประเทศไทยจะเห็นว่าโอ้โหยิ่งร้อนมากเท่าไหร่เนี่ยความชื้นยิ่งสูงเลยนะครับบางช่วงเนี่ยสูงไปถึง70-80ในประเทศไทยที่ผมบอกไปเป็นเขตร้อนชื้นถ้าดูในตารางเนี่ยบางช่วงเนี่ยความชื้นในอากาศสูงไปถึง80-90เลยก็มีก็เป็นสาเหตุทำให้อัลฟาท็อกซินเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีแต่ไม่ใช่ว่าความชื้นในอากาศต่ำกว่า 70% จะไม่เป็นอันตรายนะจากการเก็บข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าความชื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้อัลฟาท็อกซินไม่เจริญเติบโตเนี่ยความชื้นต่ำมากได้แก่นะข้าวโพดข้าวฟ่างต้อง 13% ถั่วเหลืองความชื้นต้องไม่เกิน 8% แล้วก็ถั่วลิสงต้องไม่เกิน 7% จะเห็นไหมครับว่าค่าเนี่ยต่ำมากๆเพราะฉะนั้นแล้วแค่เราเปิดถุงเนี่ยอาหารเนี่ยหรือเราเปิดฝาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะชื้นในพวกถั่วในพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้แป๊บเดียวมันก็ชื้นแล้วครับต่อมาจะพูดถึงอุณหภูมิเชื้อ Aspergillus flavus เนี่ยชอบภูมิอากาศบ้านเรามากเชื้อตัวนี้จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีและสร้างพวกอัลฟาท็อกซินได้ดีเนี่ยในช่วง 12-41 องศาแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมที่เขาชอบมากที่สุดคือประมาณ 25-35 องศาก็จะเห็นว่าเป็นภูมิอากาศบ้านเราแทบทั้งปีเลยต่อมาผมขอพูดถึงอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อราก็คือในอาหารที่ในตัวเขาเองเนี่ยมีไขมันอยู่เนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่าเมื่อโดนความชื้นร่วมด้วยแล้วยังไงนะคือเช่นพวกถั่วพวกแอลมอนด์พวกหิมพานต์ถั่วลิสง
พวกนี้เขาเองเนี่ยจะมีไขมันอยู่แล้วข้อที่ควรระวังอีกข้อก็คือพวกพริกแห้งครับพริกแห้งก็จะมีการเติมน้ำมันด้วยแล้วก็คั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้ก็จะมีน้ำมันด้วยจะทำให้เกิดเชื้อฟาท็อกซินได้สูงกว่าและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการคั่วพวกถั่วครับการคั่วพวกถั่วเนี่ยมันจะเพิ่มพื้นที่ผิวยิ่งมีพื้นที่ผิวมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะมีสัมผัสอากาศที่ชื้นมากขึ้นทำให้เกิดเชื้อพวกฟาท็อกซินได้สูงขึ้นไปอีกครับหมายว่าที่เรารับประทานทุกวันเนี่ยมีอัลฟาท็อกซินไหมจริงๆแล้วการสังเกตเนี่ยถ้ามันมีปกติเชื้อราตัวนี้ที่เป็นกลุ่มแอสเพอร์จิลัสเนี่ยเฟลวัสเนี่ยหรือฟลาวัสเนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะเป็นเชื้อราที่มีสีเหลืองแกมเขียวหรือเหลืองอ่อนๆถ้าเราไปเจออาหารที่ผมบอกไปเนี่ยมีเชื้อราอยู่แล้วเนี่ยให้ทิ้งหมดเลยไม่ใช่ว่าทิ้งเฉพาะอันนะครับให้ทิ้งทั้งหมดเลยเพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของอัลฟาท็อกซินแล้วแต่ถ้าขนาดเล็กมากๆเนี่ยบางทีก็ดูได้ยากนะไปกินอาหารใส่ถั่วกุ้งแห้งเนี่ยอันนี้บอกลำบากถ้าไม่มั่นใจในร้านที่ไปรับประทานหรือไม่กินเนี่ยผมว่าก็หลีกเลี่ยงก็จะดีกว่าที่แนะนำอีกข้อคือว่าไม่แนะนำให้รับประทานอาหารเดิมซ้ำๆเช่นคนไหนชอบกินถั่วก็กินถั่วเป็นประจำทุกวันอันนี้ก็อาจจะได้รับสารปนเปื้อนของอัลฟาท็อกซินในปริมาณที่สูงกว่าปกติคือสารอัลฟาท็อกซินพวกนี้ถ้าได้รับปริมาณไม่มากอาจจะไม่แสดงอาการอะไรเพราะถ้าทิ้งไปนานๆเนี่ยอย่างเคสที่ผมเล่าไปเนี่ยก็ทิ้งเวลาเป็น10-20 ปีถึงจะกลายเป็นมะเร็งตับได้ข้อแนะนำอีกข้อหนึ่งนะคือว่าถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อแต่พอเหมาะไม่ต้องซื้อมาตุนเยอะครับซื้อแต่น้อยๆแล้วก็เลือกซื้อยี่ห้อที่ได้รับมาตรฐานคือมีการส่งออกไปต่างประเทศพวกนี้มั่นใจได้หรือเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการซีลแน่นหนาที่เลือกซื้อร้านค้าหรือว่าที่ขายแบบตักใส่เลือกได้เองอันนี้ก็จะเสี่ยงต่อการได้รับสารพวกอัลฟาท็อกซินครับนอกจากนี้เราใช้พวกถั่วใช้พวกกุ้งแห้งที่เราเลือกมาอย่างดีแล้วเนี่ยก็ควรว่าปิดสนิทอาจจะมีกล่องหรือจะมีถุงซีลปิดทุกครั้งให้สนิทแล้วก็ที่ผมบอกไปคือเลือกซื้อแต่ปริมาณน้อยๆไม่ควรเลือกซื้อแบบเยอะๆใช้เสร็จก็เปลี่ยนครับความน่ากลัวของอัลฟาท็อกซินที่ผมบอกไปคือไม่มีอาการถ้าได้รับในระยะยาวๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งตับได้เดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆข้อแรกคือจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์พวกของแห้งเนี่ยเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานข้อที่2เลือกซื้อหรือว่าซื้อมาแล้วเนี่ยปริมาณน้อยๆไม่ต้องเยอะครับถ้าใช้หมดแล้วก็ซื้ออันใหม่แล้วก็ที่สำคัญนะครับดูวันหมดอายุด้วยข้อที่3หลังใช้แล้วก็ปิดฝาปิดถุงซีลให้สนิทอย่าให้ลมเข้าข้อที่4ถ้าจะไปทานอาหารนอกบ้านหรือว่าสั่งเข้ามาเนี่ยถ้ามีไม่มั่นใจพวกถั่วต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่หรือว่าพวกกุ้งแห้งหรือว่าพริกอะไรเนี่ยก็ไม่ควรรับประทานวันนี้ก็มีเรื่องมาเตือนเท่านี้จะเอาเคสที่น่าสนใจว่ามีข่าวอะไรที่มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้เนี่ยจะทำมาเป็นรูปแบบเป็นเคสให้ดูกันจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ